เอาอีกแล้วครับโอ้ยเฮ้ยตกแล้วตกแล้วดูเลยครับดูเลยไปหมดเลยครับปลายางครับไปหมดเลยครับลมพัดมากเลยครับเด้อ